สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูสเต็กปลานะครับฟิชพิคาต้านะครับสเต็กปลาสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะครับก็มีส่วนผสมเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นในพาร์ทของการย่างสเต็กนะครับแล้วก็การปรุงสเต็กนะครับก็จะมีเป็นเนื้อปลานะครับแล้วแต่เราชอบนะครับที่เราต้องการสามารถใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นปลากระพงปลาแซลมอนหรือว่าปลาทะเลต่างๆก็ได้หมดนะครับไม่มีปัญหาก็จะมีตัวแป้งนะครับแป้งสาลีนะครับตัวเวทฟลาวสำหรับใช้คลุกปลาสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีพริกไทยนะครับมีเกลือนะครับแล้วก็มีตัวน้ำมันมะกอกนะครับสำหรับการใช้ในการย่างปลาเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของเครื่องเคียงต่างๆก็จะมีผักขมนะครับแล้วก็จะมีมันบดแล้วก็มีตัวซอสเนยนะครับซอสเนยมะนาวซึ่งก็เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆทำทีละขั้นตอนต่อไปอันนี้ก็จะเป็นสเต็กอยู่ในขั้นตอนการย่างปลาอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการย่างสเต็กปลานะครับปรุงแล้วก็ย่างให้ดูนะครับวิธีการก็มาดูวิธีการทำกันนะครับเริ่มต้นเราก็ปรุงก่อนนะครับง่ายๆใส่เกลือนะครับก็ให้ทั่วๆนิดหน่อยใส่พริกไทยนะครับเมนูนี้ค่อนข้างทำง่ายครับไม่ยุ่งยากมากแล้วก็เฮลตี้สุขภาพดีครับตัวปลาก็ใช้เนื้อปลาอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบนะครับเน้นว่าเป็นปลาทะเลแล้วกันนะครับสามารถใช้ได้หมดแล้วก็แตะแป้งสาลีหน่อยนะครับแป้งสาลีก็จะช่วยให้เนื้อปลาไม่ติดกระทะแล้วก็มีสีสันสวยงามหอมนะครับเวลานำไปย่างก็สักประมาณนี้นะครับก็เป็นอันใช้ได้แล้วอันนี้ก็จะเป็นสเต็กปลาอีกแบบหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ใส่น้ำมันมะกอกนะครับลงไปปริมาณก็ดูให้พอสมควรนะครับเมื่อได้ที่แล้วนะครับก็ใส่สเต็กลงไปย่างนะครับผลที่เราใช้น้ำมันมะกอกก็เพราะว่าตัวสเต็กปลาเนี่ยก็จะไม่ยากนะครับถ้าเราใช้เนยในการทำตั้งแต่แรกตัวเนื้อปลาก็จะใช้เวลาในการย่างเนี่ยแผ่นไฟเนี่ยนานพอสมควรก็จะทำให้เกิดการไหม้นะครับฉะนั้นก็แนะนำเป็นพวกน้ำมันโอลิฟออยล์น้ำมันมะกอกนะครับหรือว่าเป็นพวกน้ำมันพืชต่างๆก็ได้นะครับจะทำให้การไหม้ช้ากว่านะครับหลังจากนั้นก็ดูนะครับสีสันอันนี้อาจจะอ่อนไปสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอกลับด้านนะครับให้ดูสีเข้มขึ้นสักนิดนึงนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องใช้ไฟแรงมากถ้าเราเพิ่งทำมือใหม่หรือว่าไม่ได้ทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ไฟกลางค่อนข้างจะโอเคกว่านะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆกลับนะครับเมื่อสีสันตามที่เราต้องการแล้วผมก็ประมาณนี้นะครับถ้าทำขายประจำก็จะรู้ความสุขนะครับใช้เวลาการระยะเวลาการผูกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้พาร์ทนี้จะเป็นเกี่ยวกับการย่างสเต็กนะครับเป็นการสอนการย่างสเต็กนะครับเดี๋ยวก็จะมีพาร์ทการทำมันบดผักขมซอสนะครับซอสเนยมะนาวสำหรับสเต็กปลานะครับก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับก็ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ